สาระการเรียนรู้สาระที่3นะครับการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายการเล่นเกมกีฬาไทยและกีฬาสากลนะครับมาตรฐานพ3.1 เข้าใจมีทักษะในการเคลื่อนไหวกิจกรรมทางกายการเล่นเกมและกีฬาธรรมะสวัสดีครับชื่อคุณครูธีรศักดิ์สุขล้วนหรือครูทีสอนวิชาการศึกษาครับธรรมะสวัสดีครับครูชื่อครูชัยพิชิตคงยินนะครับหรือชื่อเล่นชื่อว่าชื่อก๊อฟนะครับสอนวิชาพละศึกษาครับผมครูก๊อฟครับการว่ายน้ำถือว่ามีความสำคัญมากถ้าเกิดว่านักเรียนมีทักษะว่ายน้ำที่ถูกต้องก็สามารถว่ายน้ำได้วันนี้ครูก๊อฟจะพานักเรียนเรียนทักษะอะไรครับวันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะพาสอนในเรื่องของทักษะถ้าลูกหมาตกน้ำนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้ายกไปเล่นเองครับเดี๋ยวเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับความเป็นมาของการว่ายน้ำนะครับการว่ายน้ำนะครับในสมัยก่อนยังไม่มีรูปแบบที่แน่นอนหรือตายตัวครับเป็นการว่ายน้ำนะครับแบบอิสระหรือเรียกอีกอย่างว่าฟรีสไตล์โดยเฉพาะการว่ายน้ำเพื่อพยุงตัวเองนะครับโดยการถีบเท้าขึ้นลงใต้น้ำนะครับพร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างพุยน้ำขึ้นลงนะครับสลับกันไปมาซึ่งต่อมานะครับมีชื่อเรียกว่าท่าลูกหมาตกน้ำหรือ Dog Paddle จากนั้นนะครับก็เริ่มมีการพัฒนากีฬาว่ายน้ำนะครับให้มีรูปแบบและท่าทางการว่ายที่สะดวกและรวดเร็วขึ้นจนได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางนะครับต่อไปเรามาดูชุดและอุปกรณ์การว่ายน้ำเบื้องต้นนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับมาดูกันเลยครับ1. ชุดว่ายน้ำควรเลือกใส่ชุดที่เบาไม่อุ้มน้ำขนาดพอเหมาะกับร่างกายเมื่อใช้แล้วต้องซักให้สะอาดและนำไปผึ่งแดดให้แห้ง2. หมวกว่ายน้ำหมวกว่ายน้ำนะครับช่วยป้องกันเส้นผมร่วงไปอุดตันเครื่องกรองน้ำยังทั้งรักษาเส้นผมไม่ให้โดนน้ำคลอรีนจนเกิดทำให้ผมเสียนะครับ3. แว่นตากันน้ำแว่นตากันน้ำนะครับมีไว้เพื่อป้องกันน้ำที่จะเข้าตาอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ 4. โฟมสั้นหรือคิปบอร์ดเอาไว้ใช้ในการลอยตัวหรือการฝึกเตะขาฝึกแขนและใช้ในการฝึกหายใจนั่นเองครับและ 5. โฟมยาวหรือท่อโฟมเอาไว้ใช้ในการลอยตัวหรือการพยุงตัวนั่นเองครับต่อไปเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับให้นักเรียนนะครับทำไปพร้อมๆครูเลยนะครับท่าที่ 1 ท่าแยกขาท่าแยกขาให้นักเรียนกางขาออกประมาณ1ช่วงไหล่ของตัวเองงุ้มปลายเท้าและงอเข่าเพียงเล็กน้อยทำโดยประมาณ 10-15 ครั้งต่อไปเป็นท่าที่ 2 ท่ายกแขนแบมือท่ายกแขนแบมือให้นักเรียนกางแขนออกโดยประมาณ1ช่วงไหล่ของตัวเองแขนทั้งสองข้างเหยียดตึงนิ้วทั้ง5เรียงชิดติดกันให้นักเรียนปฏิบัติ 10-15 ครั้งท่าที่ 3 ท่ายืดปลาดาว
ท่ายืดปลาดาว ให้นักเรียนนำท่าที่ 1 และท่าที่ 2 เอามารวมกันกางแขนและขา โดยประมาณ 1 ช่วงไหล่ของตัวเองออกพร้อมๆกัน ให้นักเรียนทำโดยประมาณ 10-15 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่าเตะขาสลับไปมา ท่าเตะขาสลับไปมา ให้นักเรียนนะครับยืดขาออกทั้งสองข้าง งอเข่าเพียงเล็กน้อย แล้วงุ้มไปเท้า หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนเตะขาสลับไปมาทำโดยประมาณ 10-15 ครั้ง ท่าที่ 5 ท่าหมุนแขนไปด้านหน้าทีละข้าง ท่าหมุนแขนไปด้านหน้า ให้เริ่มจากข้างขวาก่อน นิ้วทั้ง 5 เรียงชิดติดกัน หมุนไปด้านหน้าเป็นวงกลม ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติทำ 10-15 ครั้ง เมื่อนักเรียนทำทางขวาเสร็จแล้ว ให้นักเรียนสลับมาทำด้านซ้าย ปฏิบัติเหมือนทางขวา และท่าที่ 6 ท่าหมุนแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้า ท่าหมุนแขนไปด้านหน้าทั้งสองข้าง ให้นักเรียนนะครับนำท่าที่ 4 และท่าที่ 5 มารวมกัน นิ้วทั้ง 5 เรียงชิดติดกัน แล้วหมุนไปด้านหน้า ฝึกปฏิบัติ 10-15 ครั้ง ทักษะการว่ายน้ำท่าลูกหมาตกน้ำหรือ Dog Paddle ท่าลูกหมาตกน้ำหรือ Dog Paddle นับว่าเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในการลอยตัว และเลี้ยงตัวในน้ำท่านี้นะครับเป็นท่าที่นิยมในหมู่คนว่ายน้ำนะครับเป็นจำนวนมาก แล้วอีกอย่างเป็นท่าที่สามารถเลี้ยงตัวได้นานที่สุดครับ ขั้นตอนการปฏิบัติ ขั้นตอนที่ 1 ให้นักเรียนเตรียมเก้าอี้หรือเบาะนั่งอื่นๆแทนก็ได้ ขั้นตอนที่ 2 ให้นักเรียนนั่งอยู่บนเก้าอี้หรือเบาะนั่ง ขั้นตอนที่ 3 ให้นักเรียนเตะขาขึ้นลงซ้ายขวาสลับกันไปมา ขั้นตอนที่ 4 ให้นักเรียนใช้แขนหนึ่งเหยียดออกไปด้านหน้า เพื่อผุยน้ำอีกข้างเอาไว้ที่หน้าอก แล้วหมุนแขนสลับกันไปมา ขั้นตอนที่ 5 ให้นักเรียนเตะขาขึ้นลงซ้ายขวาสลับกันไปมา พร้อมกับหมุนแขนไปด้านหน้าเป็นรูปวงรี เรามาเริ่มฝึกปฏิบัติพร้อมกันเลยครับนักเรียน การเตะขาขึ้นลงซ้ายขวาสลับกันไปมา ให้นักเรียนนะครับนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่นักเรียนได้เตรียมไว้นะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับเตะขาขึ้นลงซ้ายขวานะครับสลับกันไปมา จากนั้นนะครับให้นักเรียนงุ้มปลายเท้าเพียงเล็กน้อยนะครับให้นักเรียนปฏิบัติ 10-15 ครั้ง การหมุนแขนเป็นรูปวงรีให้นักเรียนนะครับเหยียดแขนไปด้านหน้าหนึ่งข้างอีกข้างนะครับไว้ที่หน้าอก จากนั้นนะครับให้นักเรียนสลับกันซ้ายขวาหมุนแขนเป็นรูปวงรีให้นักเรียนนะครับฝึกปฏิบัติ 10-15 ครั้ง ต่อไปนะครับเตะขาหมุนแขนให้นักเรียนนะครับนำทั้งสองอย่างนะครับมารวมกันนะครับโดยเตะขานะครับพร้อมกับหมุนแขนเป็นรูปวงรีนะครับให้นักเรียนปฏิบัติ 10-15 ครั้งครับ ต่อไปเรามาดูแบบท่านอนปฏิบัตินะครับเตะขาหมุนแขนแบบนอนคว่ำนะครับนักเรียนให้นักเรียนนะครับนอนคว่ำไปกับเบาะนะครับจากนั้นให้นักเรียนนะครับ
นำมืออีกข้างนะครับเหยียดไปด้านหน้าอีกข้างไว้ที่หน้าอกนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนสลับกันไปมาเป็นรูปวงรีนะครับขาทั้งสองข้างนะครับเตะสลับกันไปมาขึ้นลงพร้อมงุ้มปลายเท้าเพียงเล็กน้อย เรามาดูการเตะขาหมุนแขนนะครับในท่านอนหงายท่านี้นะครับไม่แตกต่างจากท่านอนคว่ำนะครับนักเรียนให้นักเรียนนะครับปฏิบัติเหมือนเดิมนะครับนักเรียนแขนหนึ่งข้างเหยียดไปด้านหน้าอีกข้างไว้ที่หน้าอกนะครับจากนั้นให้นักเรียนนะครับหมุนแขนสลับกันไปมาเป็นรูปวงรีนะครับขาทั้งสองข้างนะครับเตะสลับขึ้นลงนะครับนักเรียนเรามาปฏิบัติจริงพร้อมๆกันเลยนะครับเกมหมุนมือปัดบอล อุปกรณ์การเล่น 1. นะครับเบาะรองนอนของนักเรียน 2. นะครับลูกบอลเล็กหรือวัสดุอื่นๆที่ใช้แทนได้นะครับ วิธีการเล่น 1. นะครับให้นักเรียนนอนคว่ำไปกับเบาะรองนอนจากนั้นนะครับให้เหยียดแขน1ข้างนะครับไปด้านหน้าอีก1ข้างนะครับไว้ที่หน้าอกของตัวเอง 2. นะครับให้นักเรียนนะครับใช้มือปัดบอลเข้าหาตัวเองทีละข้างซ้ายขวานะครับสลับกันไปมา เรามาเริ่มกันเลย Let's goสรุปนะครับนักเรียนท่าลูกหมาตกน้ำหรือท่า Dog Paddle นับเป็นท่าที่ใช้ในการลอยตัวและการเลี้ยงตัวในน้ำท่านี้นะครับเป็นท่าที่นิยมกันในหมู่มากนะครับเป็นท่าที่สามารถเลี้ยงตัวได้นานที่สุดให้นักเรียนนะครับฝึกปฏิบัติให้เกิดความชำนาญและต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับนักเรียนวันนี้นะครับเราได้ความรู้ในเรื่องใดบ้างครับครูทีครับครูก๊อฟวันนี้เราได้เรียนในเรื่องของทักษะการทำลูกหมาตกน้ำหรือว่าท่า Dog Paddle ถ้านักเรียนสามารถปฏิบัติได้คุณครูก็จะสามารถต่อยอดให้นักเรียนไปในท่าอื่นได้นะครับก็ขอฝากผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับให้ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะสามารถทำได้และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับธรรมะขอบคุณครับ